They always have an agenda. Yeah, of course. They always have an agenda. Downstairs, sir. No, Dokuro and Unida. Well, the biggest, นี่เป็นมิโซะมันกุ้งนะ โอวาอ๋อ fresh ก็โอวานะครับกระสูค่ะค่ะ ซื้อมาหมด Sabe, como. ใช่ เอ้ย กลัว ค่ะ ค่ะ โอเค เอา โอเคเหรอโอเคครับขอบคุณมากนะครับ โอ้ อ่า โจร อยู่ตรงลงจริงๆมันสูงแต่หนักข้าวมีคนเดียวสนุกดีผมไม่ชอบแบบไม่เป็นการกินเลยแต่ว่าถ้าผมอยู่ก็น่าจะเป็นเพื่อนอยู่ทั้งวันใช่ มันมีในคีย์เวิร์ดในดิส ผมผสมแต่น่ารัก เข้าสารที่ดีเป็นมาก เอ้ย ไม่ดูการเก็บลูกหัวข่าวเรื่องของข่าวอะไรที่แล้วแกะให้หายเลยก็มี เมนูอยู่ที่ว่าเด็กอ่ะ Maybe happy อานาโกFinally มาโคตรเลยลงโคตรเรียนはい調べ上げใบไม้สีแดงใบเมเปิล อ
焼きちょうだい。アジね、ホースマカロあ、入れなくて大丈夫です。のアイス。ちょっと待って。なやつをっていうのが売りなんで最近穴子ね CE ถัดไปจะเป็นซูชิรายการแรกบาฟุนอุนิTaste is very light. Outside. This one is a warm. Customer feel more knowledge and I explain the customer more enjoy. Yup. 金目鯛こちらはサワラになります。
preparation. Okay, take one day for preparation, right? But it's a pot we make it. Show you.นี่ค่ะ Okay. 金目鯛バフンウニパサタイはプラガポンカスゴダイベイビースナッパースプリンクルユーズスイートシュリンプです。どうぞのどぐろですスイーポンチこれはもう長崎ウニは紫ウニfrom北海道トッピーズジンジャーねジンジャー味ですフラッグสวยมาก ダメです斉藤さんจะนำไปหมักกับโชยุสเกะนะครับจะทำให้ปลาตัวนี้รสชาติเข้มข้นแล้วก็หวานจะมีแค่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นโนโจกุโระครับปลากระพงคอดำจากคิวชูครับ อะไรนะครับ ผม
รสเตี๋ยวแต่รสชาติเข้มข้น ขอบคุณค่ะ เสิร์ฟคู่พร้อมกับตัวยากิโนริครับสาหร่ายที่ผ่านการย่าง ผมเป็นไข่หวานแบบพัสเทอร์เทลัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ แล้วก็เราจะได้ทานตัวที่เป็นเซ็ก